และนี่คือครั้งแรกของ Toyota กับรถ Compact Crossover ที่มีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปอย่างสิ้นเชิงจนหลายๆคนต้องสงสัยว่านี่ใช่รถ Toyota ที่เรารู้จักกันจริงๆหรือเปล่าโดยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยสปอร์ตและลงตัวมากขึ้นพร้อมกับเทคโนโลยีไฮบริดสำหรับ CHR มีทั้งหมดด้วยกัน4รุ่นแบ่งเป็นเครื่องยนต์ปกติ2รุ่นและเครื่องยนต์ไฮบริดอีก2รุ่นสำหรับเครื่องยนต์ปกติก็คือเครื่องยนต์ 1.8 Entry และ 1.8 Mid ส่วนตัวไฮบริดก็คือ HV Mid และ HV High ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 900,000 ปลายไปจนถึง 1.159 ล้านบาทสำหรับสีมาตรฐานของ CHR จะมีด้วยกันทั้งหมด3สีนั่นก็คือสีขาวสีดำและสีเทาส่วนสีพิเศษที่จะมาเฉพาะกับตัวไฮบริดนั่นก็คือสีแดงสีน้ำเงินและสีทิวเขียวของ Toyota ซึ่งนอกจากสีที่พิเศษมากับตัวไฮบริดแล้วนั้นจะยังมีหลังคาทูโทนมาให้อีกด้วยครับสำหรับรถที่เราได้มาทดลองกันในวันนี้นั่นคือ CHR HV High สีแดงครับเอาล่ะครับพูดมาถึงตรงนี้แล้วรถคันนี้จะเปลี่ยนแปลงไปกันมากแค่ไหนกันสำหรับ Toyota เรามาทำความรู้จักกับเจ้า CHR คันนี้ให้มากขึ้นกันเลยดีกว่าครับสิ่งแรกที่สะดุดตาผมเลยก็คือไฟหน้าที่ถูกออกแบบให้มีความสปอร์ตดีไซน์ล้ำสมัยและยังมีไฟ Sequential Lighting ที่มาเฉพาะตัวไฮบริดอีกด้วยต่อมาก็คือโลโก้ของ Toyota ที่เด่นชัดว่าเป็นไฮบริดด้วยสีฟ้าแต่ยังซ่อน Radar Adaptive Cruise Control ไว้ตรงนี้อีกด้วยลำดับต่อมาก็คือล้อผมรู้สึกว่าน่าเสียดายไปหน่อยเพราะว่ามันให้ความรู้สึกเฉยแต่ไม่เป็นไรมีออปชันในการเปลี่ยนล้อให้ดูสปอร์ตมากขึ้นอยู่ที่ชุดละประมาณ 15,000 บาทครับส่วนเจ้าติ่งตรงนี้ไม่ได้มีไว้แค่โชว์อย่างเดียวแต่ยังทำหน้าที่ลดเสียงลมที่จะมากระทบกับกระจกด้านข้างเจ้าหลังคาทูโทนเป็นออปชันเสริมสำหรับใครที่ชอบสีตัดระหว่างหลังคากับตัวรถลำดับต่อมาประตูด้านหลังจะสังเกตได้ว่าแผนเปิดประตูถูกย้ายจากตรงนี้ไปอยู่ด้านบนเพื่อให้มีความกลมกลืนกับความสปอร์ตให้ความรู้สึกเหมือนเป็นรถ2ประตูนั่นเองครับสปอยเลอร์สปอร์ตเป็นออปชันที่ติดมาให้ความสปอร์ตมากขึ้นสุดท้ายไฟ LED ที่มีการรมควัน Smoke Tint ซึ่งมาเฉพาะตัวไฮบริดเท่านั้นแต่ถ้าใครยังไม่จุใจกับออปชันแบบนี้แล้วก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ที่ Toyota Accessories ครับสิ่งแรกที่สังเกตได้เลยเวลาเข้ามาในรถก็คือแผงคอนโซลด้านหน้าที่มีการหักองศาให้เข้ากับผู้ขับขี่ซึ่งจะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าระบบทุกอย่างเนี่ยอยู่ในการควบคุมของผู้ขับขี่ทั้งหมดจอทัชสกรีนความเร็วความชัดให้ความรู้สึกเหมือนโทรศัพท์เจนก่อนๆนิดนึงแต่โดยรวมแล้วการใช้งานไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าไอคอนใหญ่ใช้งานง่ายภาษาไทยแล้วก็จะมีปุ่มช่อง USB ตรงนี้ซึ่งจะเป็นช่องไว้เสียบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆลงมาก็คือปุ่มแผงปรับแอร์ซึ่งต้องบอกว่าผมชอบเป็นพิเศษเพราะว่าเวลาคุณปรับเนี่ยคุณจะต้องดันขึ้นดันลงมันทำให้ความรู้สึกเหมือนกับคุณขับยานอวกาศหรือขับเครื่องบินที่คุณต้องปรับสวิตช์นะลงมาคือปุ่มเบรกมือเบรกโฮEV Mode แล้วก็ Traction Control ส่วนด้านซ้ายมือตรงนี้คือช่องเก็บของซึ่งอาจจะให้ความรู้สึกเล็กไปนิดนึงแต่ก็ยังมีช่องไฟ 12 โวลต์มาให้เช่นเดิมช่องเก็บของตรงกลางตรงนี้ต้องบอกเลยว่าสามารถเก็บขวดน้ำ 1.5 ลิตรได้ถึง 2 ขวดแบบสบายๆแล้วก็มีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆด้านหน้าไว้ตรงนี้เช่นกันลิ้นชักด้านซ้ายการใช้งานอาจจะอยู่ต่ำไปนิดนึงซึ่งเวลาคุณเปิดเนี่ยอาจจะติดขาผู้โดยสารได้มากันที่พวงมาลัยถูกออกแบบมาให้มีการกดปุ่มง่ายใช้งานง่ายครอบคลุมฟังก์ชันการใช้งานทั้งหมดต้องบอกว่าโดยรวมของรถคันนี้แล้วอินทีเรียฟังก์ชันครบใช้งานง่ายพื้นที่ใช้สอยเหลือเฟือครับพูดถึงเบาะหลังต้องบอกว่าเป็นจุดอ่อนของ CHR คันนี้เลยครับถึงแม้ว่าจะมีพื้นที่ตรงขาพื้นที่ตรงศีรษะซึ่งบอกว่าเมื่อกี้ให้ช่างกล้องมานั่งเทสก็สูงกว่า180ก็ยังสามารถนั่งได้ไม่มีปัญหาอะไร
แต่เนื่องด้วยการที่เขาย้ายแฮนด์ประตูจากตรงนี้ไปอยู่ด้านบนทำให้เสียพื้นที่กระจกด้านหลังไปและกระจกตรงนี้ก็สูงทำให้แสงเล็ดลอดเข้ามาในรถได้น้อยลงโดยปกติแล้วทางผู้ผลิตจะมีออปชันในการช่วยตรงนี้นั่นก็คือ Sunroof ที่จะช่วยในการโปร่งแสงเข้าภายในตัวรถแต่ CHR คันนี้ไม่มีทางเลือกเกี่ยวกับ Sunroof เลยครับต่อมาพูดถึงหลังคาแฮนด์ตรงนี้ก็หายไปเช่นกันสำหรับผู้โดยสารเอาไว้จับหรือแม้กระทั่งตรงนี้ที่โดยปกติแล้วรถทั่วไปจะมีการดึงออกมาเป็นพนักวางแขนได้หรือวางแก้วน้ำแต่คันนี้ก็ไม่มีเช่นกันครับที่วางแก้วได้ถูกย้ายจากตรงนี้มาอยู่ด้านข้างแทนครับแต่ก็ต้องบอกว่าไม่แนะนำให้วางแก้วครับเพราะโดยปกติแล้วที่วางแก้วเขาจะมีเขี้ยวล็อกไม่ให้แก้วกระเทือนไปมาฉะนั้นแนะนำให้วางเป็นขวดน้ำหรือกระป๋องน้ำแบบนี้แทนครับโดยสรุปแล้วพื้นที่โดยสารด้านหลังถือว่าเหลือเฟือเลยครับแต่ว่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารถือว่าน้อยหรือว่าแทบจะไม่มีเลยครับสำหรับช่องเก็บสัมภาระท้ายรถจะสังเกตได้ว่ามีขนาดที่ใหญ่กว่า Mazda CX-3 แต่จะเล็กกว่า Honda HR-V ส่วนตัวโหลดลิฟต์จะมีขนาดที่สูงแต่แน่นอนครับว่าแลกมาด้วยกับช่องเก็บสัมภาระที่มากขึ้นส่วนตัวเบาะปรับแถว 2 สามารถปรับลงได้เป็นแบบ 60-40 แบบนี้ครับเมื่อเราปรับลงแล้วจะเห็นได้เลยว่าการปรับจะไม่สมูทจะเป็นแบบ2ขั้นสเต็ปแบบขั้นบันไดแบบนี้ครับสำหรับ CHR จะมีมาด้วยกัน2เครื่องยนต์นั่นก็คือตัว 1.8 ลิตรและตัวไฮบริดสำหรับตัว 1.8 จะมีพละกำลังอยู่ที่138แรงม้าซึ่งจะแรงกว่าตัวไฮบริดนิดหน่อยไม่ได้มากนักอัตราการประหยัดเชื้อเพลิงอยู่ที่ 13-14 กิโลลิตรมีรหัสเครื่องยนต์เดียวกันกับตัว Altis และแน่นอนนั่นหมายความว่าจะรองรับเชื้อเพลิง E85 ด้วยครับสำหรับอีกหนึ่งออปชันของเครื่องยนต์ CHR นั่นก็คือเครื่องยนต์ไฮบริดที่ให้พละกำลังอยู่ที่120แรงม้ารองรับเชื้อเพลิง E20แน่นอนเขาว่าด้วยแรงม้าที่น้อยกว่าตัว 1.8 แต่แลกมาด้วยการประหยัดเชื้อเพลิงที่ Toyota เคลมไว้อยู่ที่ 24.5 กิโลลิตรแต่ผู้ใช้งานบางท่านสามารถทำได้ถึง 30 กิโลลิตรทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานและนิสัยของผู้ขับขี่ครับโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยรถญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาจะให้ช่วงล่างที่เป็นมัลติลิงก์หรือว่าแหนบซึ่งเวลาเราขับเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่มันเด้งๆแต่พอมาเป็นเจ้า CHR คันนี้แล้วเนี่ยเขาให้ช่วงล่างที่เป็นอิสระ4ล้อซึ่งหมายความว่าเวลาเราขับขี่เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเหมือนกับขับรถเกรดยุโรปกันเลยทีเดียวสำหรับระบบเบรกของเจ้า CHR คันนี้ก็ตอบสนองได้ดีนุ่มนวลไม่มีปัญหาอะไรตัวพวงมาลัยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันตอบสนองช้ากว่าตัว SLC เพียงแค่ 15-20% เท่านั้นเองแต่ต้องบอกว่า SLC เนี่ยเป็น Sport Roadster แต่ CHR คันนี้เป็น Compact Crossover ซึ่งต้องถือว่าทำได้ดีแล้วครับและแน่นอนว่าด้วยการตอบสนองที่ดีการเข้าโค้งซ้ายขวาหรือการเปลี่ยนเลนแบบรวดเร็วอาจจะมีการเหวี่ยงเกิดขึ้นได้แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่า CHR ให้เบาะสปอร์ตที่มีการซัพพอร์ตซ้ายขวาเพื่อป้องกันการเหวี่ยงตรงนี้ไปครับส่วนเรื่องเสียงลมเสียงถนนภายนอกจากที่ผมและทีมงานไปทดสอบกันมาที่ความเร็วมอเตอร์เวย์จะมีเสียงเล็ดลอดเข้ามาบ้างแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรครับหลังจากที่เราออกไปทดสอบเจ้า CHR คันนี้บนท้องถนนแล้วต่อมาเราจะมาพูดถึงเทคโนโลยีที่ Toyota ภูมิใจนำเสนอครับเริ่มต้นจากระบบ Pre-Collision System นั่นก็คือระบบที่จะช่วยเบรกเมื่อรถเรากำลังจะพุ่งไปชนรถคันข้างหน้าครับง่ายๆก็คือระบบจะทำการเพิ่มแรงเบรกเพื่อรอการตอบสนองเบรกจากผู้ขับขี่แต่เมื่อใดที่ไม่มีการตอบสนองจากผู้ขับขี่แล้วระบบนี้จะเบรกให้อัตโนมัติครับต่อมาคือระบบ Lane Departure with Steering Assist หรือที่เราเรียกกันง่ายๆก็คือเวลารถจะเปลี่ยนเลนซ้ายขวาถ้าไม่มีการเปิดไฟเลี้ยวระบบนี้จะทำการร้องเตือนครับลำดับต่อมาคือระบบ Dynamic Radar Cruise Control คือการตั้ง Cruise Control ให้มีสปีดตามรถด้านหน้าแต่จะไม่เกินสปีดลิมิตที่เราตั้งไว้ครับลำดับต่อไปคือไฟ Automatic High Beams คือการปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติระบบ Keyless Entry ที่จะมีการเข้าออกตัวรถโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจเปิดปิดระบบ Blind Spot Assist ที่ช่วยในการแซง
ซ้ายขวาเพื่อให้การแซงของเราปลอดภัยครับและยังมีระบบเบรกโฮที่ช่วยให้คุณไม่ต้องเหยียบเบรกตลอดเวลาในเวลารถติดและสุดท้ายนาโนที่จะช่วยทำหน้าที่เป็นเครื่องกรองอากาศภายในรถซึ่งจะทำให้อากาศเนี่ยสดชื่นและเย็นมากยิ่งขึ้นครับหลังจากที่เราพูดคุยกันไปทั้งหมดแล้วเกี่ยวกับเจ้า CHR คันนี้คำถามสุดท้ายก็คือเจ้า CHR คันนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีความต้องการแบบไหนครับจุดอ่อนของรถคันนี้อยู่ที่บริเวณห้องโดยสารด้านหลังแต่ถ้าคุณยอมรับจุดอ่อนตรงนั้นได้ CHR คันนี้จะเป็นทุกอย่างให้กับคุณครับไม่ว่าจะเป็นลุคที่สปอร์ตเทคโนโลยีที่ครบครันการขับขี่ที่ง่ายสะดวกสบายรับรองว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ